ผมติ๊กก้าชาวไร่ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนอวดหมีอะไรอะพ่อแล้ววันนี้เราจะไปทำภารกิจพิชิตโลกร้อนกันโดยวันนี้ติ๊กก้านะเตรียมของมาสำหรับการปลูกต้นไม้นะครับก็จะมี2อย่างนี่ฝั่งนี้ก็คือต้อมพรวนนี่ต้อมพรวนก็เดี๋ยวเอาไปขุดดินนะครับแล้วก็ปรุงดินสำหรับปลูกต้นไม้แล้วก็อีกอันนึงก็คือกรรไกรตัดหญ้าไปเลยพ่อนี่อันนี้กรรไกรการนั่งก่อนการจะไปแล้วเก่งมากอีกอันนึงก็คือนี่ครับกรรไกรตัดกิ่งนะเราก็จะเอาไปหาต้นไม้ในมีสุขฟาร์มแล้วก็ไปตัดต้นไม้มาปลูกกันแล้วติ๊กก้าจะไปไหนเนี่ยภารกิจในวันนี้เราก็จะไปหาต้นไม้เสร็จแล้วเราก็จะต้องไปตามหาดินมาสำหรับผสมดินให้เข้ากับต้นไม้ที่เราจะปลูกแล้วเราก็จะเอาไปปลูกในบริเวณป่าของมีสุขฟาร์มหาที่ปลูกที่เหมาะสมนะครับเพิ่มต้นไม้ให้กับโลกของเราจะได้โลกไม่ร้อนนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆเอาใจช่วยกันว่าเราจะเจอต้นไม้ไหมแล้วเราจะเอาต้นอะไรมาปลูกนะครับเรายังไม่รู้เลยตอนนี้เดี๋ยวติ๊กก้าจะไปหาต้นที่สวยๆนะที่เหมาะที่ติ๊กก้าชอบนะครับเอามาปลูกกันโอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับติ๊กก้าก่อนโอเคถ้าพร้อมแล้วนะติ๊กก้าก็พร้อมแล้วเราไปหาต้นไม้ไปปลูกกันเลยดีกว่าไปเร็วๆพ่อเดี๋ยวก้านำเองแวะแป๊บกล้าฉี่ใส่คือไม่เอาใช่ไหมกล้าตามมาตามมาก้ามาต้นข้างหน้าเลยพ่อต้นนี้เลยติ๊กก้าจะเอาต้นนี้ครับเพื่อนๆติ๊กก้ามาแล้วบอกว่าจะเอาต้นนี้รู้เปล่าต้นอะไรอ่ะไม่รู้แต่มันสวยดีเอากันเอาใช่ไหมติ๊กก้าเอาใช่ไหมเอาไหมต้นนี้เอาไหมเอาต้นนี้เนาะเอาโอเคเก่งมากนะครับตอนนี้ติ๊กก้าเลือกแล้วอยากได้ต้นนี้นะครับน่าจะเป็นต้นมรกตแดงติ๊กก้าเลือกเก่งยังเลยมาโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะติ๊กก้าตัดเร็วก้าตัดไม่ได้ตัดก้าเร็วตัดเร็วนี่ครับเราก็จะเอานี่แหละตัดนะเอาจากตรงนี้แล้วกันโอ้น่าจะได้หลายต้นนะครับระวังนะพ่อก้าวนี่ลูกอะไรอะพ่อวิ่งออกมาอันนี้เลียวมากเลยนะพี่ก้าวมาลูกหนีมาพี่ก้าวลูกคันโดนแตนต่อยนะครับเพื่อนๆมีรังแตนเนี่ยเฮ้ยโดนแตนต่อยได้พี่พ่อโดนแตนต่อยเนี่ยกล้าโดนไหมดีมากไม่เป็นไรพี่ก้าเดี๋ยวเราไปทานน้ำมันนวดกฤษณาครับของมีสุขฟาร์มกันก็น่าจะโอเคเดี๋ยวพี่ก้าจะลองงี้เดี๋ยวผมจะวิ่งไปเอาต้นที่ตัดแล้วนะครับต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงแล้วเราก็จะวิ่งออกมากันโอเคพร้อมแล้วพี่ก้าอยู่นี่นั่งรอกล้าไปด้วยได้ไหมกล้าไปด้วยสิรอกล้าด้วยระวังนะพ่อโอเคครับเสร็จแล้วนะครับก็โดนต่อยไป1 ดอกพี่ก้าไม่โดนเพราะว่ามีขนกันอยู่ป่ะก้าไปปลูกต้นไม้กันต่อไปเร็วไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปให้ติ๊กก้าไปตามหาดินปุ๋ยนะครับให้ไปหาดินนะแล้วก็มาผสมกันเพื่อที่จะปลูกไอ้ต้นนี้นะมรกตแดงไปติ๊กก้ามาเดี๋ยวพ่อทำอะไรอ่ะโอเคไปก้าปัดเดี๋ยวนะไปก้ามาพ่อออกก่อนสิทำอะไรกันอ่ะเราจะแยก2 ต้นครับนี่พร้อมแล้ว2 อันนั่นคือไหนพ่อเอาไว้ทำอะไรอ่ะใช้ดีได้นะเดี๋ยวก้านอนรอนะ โ
เรียบร้อยครับแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยนิดหน่อยเสร็จแล้วเราก็จะโปะด้วยกาบมะพร้าวอีกหน่อยนะครับก็น่าจะเสร็จแล้วเอาเสร็จแล้วก็1ต้นปุ๋ยที่ใส่ก็จะเป็นปุ๋ยละลายช้าครับใช้ยี่ห้อเทอร์โมโค้ดนะใส่ไปนิดหน่อยพอนะแค่นั้นแหละต้นนี้ก็สวยงามซิก้าชอบซิก้าเลือกมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ในที่ที่สมควรนะครับแล้วมันก็จะโตขึ้นไปเองนะซิก้าจะเป็นคนพาไปเดี๋ยวให้ซิก้าพาไปซิก้ามานี่นะไปด้วย พ่อจะเอามาทำไมเนี่ย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วซิก้าทำเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือที่เอาไปปลูกไว้ในที่ที่มันเหมาะสมนะเราก็จะไปปลูกที่ใต้ต้นไม้แล้วมึงมากินอะไรเนี่ยไม่มีอะไรกินข้าวเหรอโอเคเดี๋ยวเราจะให้ซิก้าพาไปวางไว้ใต้ต้นไม้ตรงนู้นนะครับก็จะเสร็จสิ้นภารกิจนะครับโอเคถ้างั้นพร้อมแล้วเราไปกันเลยก้าไปลุกไป เดี๋ยวกล้านำเอง ซิก้านี่ พ่อไปไหน โอเคครับก็ตอนนี้เสร็จแล้วเราจะมาวางไว้บริเวณนี้นะครับต้นที่ซิก้าเลือกมานี้นะครับก็คือจะเป็นต้นเขาเรียกว่ามรกตก้านแดงนะครับผมเพราะว่าเนี่ยสังเกตมันจะมีก้านตรงนี้สีแดงเห็นไหมครับเนี่ยซิก้าเลือกสวยแล้วก็ที่สำคัญคืออันเนี้ยมันเป็นไม้เลื้อยนะครับเราสามารถตัดมาแล้วก็เอามาปักได้เลยนะขึ้นเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้มีรากแก้วอะไรนะครับแล้วก็เนี่ยที่เรามาวางไว้ตรงเนี้ยคือพืชเนี้ยไม่ชอบแดดนะครับตรงเนี้ยร่มไม้ดีมากแล้วก็เดี๋ยวมันจะพันเลื้อยรอบๆไม้ท่อนไม้นี้ขึ้นไปเลยนะครับซิก้าเก่งมากนะแล้วก็ใช้เวลานานสักหน่อยนะกว่าจะโตก็ประมาณสัก 2-3 เดือนแต่มันจะค่อยๆเลื้อยขึ้นไปอย่างนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อควรระวังก็คือถ้าเกิดว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับเวลาเขาเลื้อยขึ้นไปจนถึงกิ่งเนี่ยบางทีคุมทั้งต้นเลยนะต้นใหญ่ๆตายเลยนะเพราะว่าใบมันเนี่ยมันใบใหญ่ใช่ไหมเราไปปกคลุมไอ้ตรงต้นใหญ่ๆข้างบนอ่ะทำให้ไม้ใหญ่เนี่ยไม่มีแสงไม่ได้รับแสงนะครับแล้วก็ไม่มีอาหารนะถ้าเป็นเวลานานอย่างเงี้ย3-4 ปีเนี่ยต้นไม้ใหญ่ก็ยืนต้นตายได้เลยนะครับผมนี่ก็ต้องระวังนิดนึงแต่ว่าด้วยความสวยของไม้นี้นะครับก็เป็นประเภทน่าจะเขาเรียกฟิโลนะเดี๋ยวนี้ก็ฮิตฮอตมากแต่ว่าราคาสูงนิดนึงโอเคแต่ที่มีสุกฟางเมื่อกี้เห็นป่ะตอนไปตัดโคตรเยอะนะครับต้นนี้ประมาณ100นะครับต้นหนึ่งเป็นก้านแดงนะจะมีก้านแดงกับก้านดำด้วยโอเคหลังจากนั้นเราก็จะมีอีกต้นหนึ่งเราจะวางไว้แบบนี้เลยนี่นะครับอีกต้นหนึ่งตรงนี้เราก็จะมาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนี่ให้มันเลื้อยขึ้นปึ๊บ รอกล้าด้วยสิ ตรงนี้เหมาะสมเห็นไหมหลังจากนั้นซิก้าโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปเปิดน้ำนะครับมีสปริงเกอร์ไว้แล้วเรียบร้อยเป็นน้ำแบบฝอยๆนะเปิดเพื่อลดแล้วก็มันจะลดทุกวันอย่างนี้ครับก็ต้นไม้จะใช้ระยะเวลานานนิดหน่อยกว่ามันจะโตใช่ไหมซิก้านะครับแต่ว่าทั้งนี้นั้นนะวันนี้ภารกิจก็สามารถเสร็จสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยนะครับผมเย้ซิก้าเก่งมากนะช่วยลดโลกร้อนนะครับผมเราก็จะทำการปลูกอย่างเงี้ยบ่อยๆก็จะทำให้โลกของเราอากาศไม่ร้อนนะครับอากาศเย็นลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็น่าอยู่นะสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะเที่ยวเกี่ยวกับพวกธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะมาที่มีสุขฟาร์มได้นะครับซิก้าก็จะรอต้อนรับแล้วก็ครอบครัวนะอีกน้องใหม่ซามอนอีก7 ตัวนะก็จะรอต้อนรับเพื่อนๆอยู่ที่นี่นะครับผมโอเคหลังจากนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามSubscribeแล้วก็กดกระดิ่งไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปรดน้ำต้นไม้กันนะเปิดสปริงเกอร์แล้วก็เดี๋ยวดูว่ามันน่าจะสวยนะแล้วเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะตอนมันขึ้นยอดพันยอดเนี่ยสวยมากนะครับโอเคซิก้าเก่งมากวันนี้เดี๋ยวจะให้รางวัลซิก้านะพาซิก้าไปเที่ยวนะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมเอาใจช่วยนะครับซิก้าด้วยนะโอเคทางนี้เดี๋ยวเรารดน้ำต้นไม้กันสำหรับคลิปนี้ผมเต็กชาวไร่กับซิก้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบาย